นี่คือแอมป์จิ๋ว790 วัตต์รุ่นใหม่ของทางแบรนด์ Wuxia Dio ในชื่อรุ่นว่า ZK-A212G ก็จะเป็นตัวอัปเกรดจากตัวรุ่น 1G เขาก็จะเพิ่มพวกฟังก์ชันลูกเล่นต่างๆนานามาเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นระบบ TWS หรือว่าช่องต่ออุปกรณ์เสริมเสียงจะดีขนาดไหนไปรับชมกันได้เลยครับผมสวัสดีครับพวกกันแมวในช่องยันแมวคลิปนี้เราก็จะพามารีวิวแอมป์จิ๋วรุ่นใหม่ที่เป็นของทางแบรนด์ Wuxia Dio ในชื่อรุ่นว่า ZK-AS212G โดย AS212G เขาก็จะเป็นรุ่นอัปเกรดมาจากรุ่นแรกหรือว่ารุ่น 1G นะครับผมโดยรุ่น 2G เขาก็จะเพิ่มพวกฟังก์ชันลูกเล่นต่างๆนานามาให้เยอะแยะเลยนะครับผมถือว่า AS212G ตัวเนี้ยเป็นแอมป์จิ๋วที่มีฟังก์ชันลูกเล่นเยอะที่สุดในตลาดตัวหนึ่งกันเลยนะครับผมสำหรับจุดเด่นของ AS212G เขาก็จะมีจุดเด่นอยู่ประมาณสัก5ข้อครับข้อแรกก็จะเป็นในส่วนเรื่องการรองรับกำลังขับสำหรับกำลังขับของแอมป์จิ๋วตัวเนี้ยก็จะมีสูงสุดถึง790 วัตต์กันเลยนะครับผมโดยเขาก็จะเป็นแอมป์จิ๋วระบบ 2.1 Channel ถ้าหากว่าจะให้แยกเป็นกำลังต่อละ Channel ก็ RL ข้างละ220 วัตต์อยู่ที่โหลด 3-4 โอห์มแล้วก็ซับวูฟเฟอร์ก็จะได้อยู่ที่350 วัตต์ที่โหลด 2 โอห์มนะครับผมซึ่งกำลังขับที่แมวบอกไปเนี่ยก็จะเป็นกำลังขับแบบเรทพาวเวอร์วัตต์ IMS วัตต์ต่อเนื่องนะครับผมไม่ใช่วัตต์พีคหรือว่าวัตต์ PMPO นะก็คือกำลังวัตต์แบบเต็มนั่นแหละครับผมแล้วก็จุดเด่นข้อที่2ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องการรองรับระบบ TWS หรือว่า True Wireless Stereo นะครับซึ่ง ZK-AS212G ตัวนี้ก็รองรับเรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนชิปบลูทูธเป็นตัวใหม่เหมือนในตัว HT213G นะครับผมก็เลยทำให้แอมป์จิ๋ว ZK-AS212G ตัวนี้เขารองรับระบบ TWS ตั้งแต่โรงงานเลยนะครับสำหรับระบบ TWS ก็คือว่าถ้าหากคุณมีแอมป์จิ๋ว ZK-AS212G 2 เครื่องเนี่ยคุณสามารถนำมาเชื่อมต่อผ่านระบบ TWS หากันได้นะครับผมก็คือว่าคุณสามารถเล่นเพลงผ่านมือถือเครื่องเดียวแต่ว่าเสียงของตัวเพลงนะครับมันก็จะออกแอมป์จิ๋ว2ตัวที่มันจับคู่กันอยู่นะครับผมถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างอเนกประสงค์มากนะครับผมแล้วก็จุดเด่นข้อที่3ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องช่องเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมครับสำหรับ AS212G ตัวเนี้ยเขาก็จะเพิ่มช่องต่ออุปกรณ์เสริมตรงนี้มาให้นะครับผมก็คือช่องต่อพวกปีไมค์ปีโทนหรือว่าบลูทูธแยกครับแล้วก็เวลาคุณจะตัดสัญญาณไอตัวบลูทูธเดิมๆของเครื่องเขาก็จะให้เป็นดิฟสวิตช์มาด้วยนะครับผมก็ถือว่ามีให้ใช้งานค่อนข้างที่จะครบเลยครับแล้วก็จุดเด่นข้อที่4ก็จะเป็นในส่วนเรื่องช่องต่อแอมป์จิ๋วขับซับหรือว่าช่องซับเอาท์นะครับผมแอมป์จิ๋วตัวนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับนั่นก็คือช่อง3พินด้านบนฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับผมแล้วยังไม่หมดนะครับแอมป์จิ๋ว AS212G ตัวเนี้ยเขาก็ยังให้ช่อง2พินด้านล่างไอตัวซับเอาท์มาด้วยนะครับมันก็คือช่องต่อกันตุ๊บให้กับตัวแอมป์จิ๋วขับซับแยกครับซึ่งเขาก็จะมีเหมือนในตัว ZK ซับ600เทียดแมวรีวิวไปก่อนหน้านี้กันเลยนะครับผมเพราะว่า AS212G กับไอตัวซับ600เนี่ยเขาเปิดตัวมาพร้อมกันนะครับผมแต่ว่าข่าวไอตัว AS212G มันไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับมันโดนไอตัว ZK ซับ600กบไปนะครับผมแต่ว่าก็มีฟังก์ชันลูกเล่นมาให้เหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับผมซึ่งไอตัวช่องต่อกันตุ๊บให้กับตัวแอมป์จิ๋วขับซับแยกณปัจจุบันแอมป์จิ๋ว ZK 302 ZK 602ยังใช้งานไม่ได้นะครับผมต้องเป็นรุ่นใหม่อย่างตัว ZK 3022G หรือว่า 6022G นะครับซึ่งในอนาคตก็จะเปิดตัวตามมาหลังจากนี้นะครับผมแล้วก็จุดเด่นข้อที่5ข้อสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนเรื่องการรองรับ Input สัญญาณที่ให้มาค่อนข้างที่จะเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นบลูทูธ AUX 3.5 มิล USB Flash Drive เล่นเพลงพวกไฟล์ Lossless ได้ด้วยแล้วก็ USB ตรงเนี้ยนะครับผมที่เอาไว้ต่อ Flash Drive คุณก็สามารถต่อกับคอมพิวเตอร์เพื่อใช้งานตัว Sound Card Mode หรือว่า DAC Mode ได้ด้วยนะครับก็ถือว่า
เป็นแอมป์จิ๋วตัวนึงเลยที่มีการรองรับ input สัญญาณครบเลยนะครับผมแล้วก็จะมาพร้อมกับตัวปุ่มคันโยกด้วยนะครับเวลาคุณเสียบแฟลชไดรฟ์เล่นเพลงก็ไม่ต้องไปเปิดแอปเปลี่ยนเพลงไปหน้าถอยหลังนะครับคุณก็กดผ่านคันโยกตรงนี้ได้เลยนะครับผมถือว่าเป็นปุ่มที่แมวค่อนข้างที่จะคิดถึงเอามากๆครับเพราะว่าแอมป์จิ๋วสมัยเนี้ยตัดปุ่มเปลี่ยนเพลงออกไปแล้วนะครับเวลาคุณจะเปลี่ยนเพลงคุณต้องไปเปิดแอปพลิเคชันอะไรอย่างเงี้ยแอดแมวมองว่ามันยุ่งยากนะครับ AS21 เขาก็ยังมีมาให้ทุกรุ่นเลยนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับจุดเด่นของแอมป์จิ๋วตัวนี้แล้วก็ในส่วนเรื่องราคาของแอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับเขาก็จะมีอยู่2ราคานะครับผมเพราะว่าแอมป์จิ๋วเนี่ยเขาก็จะมีรุ่นที่ไม่ได้ย้ายปุ่มกับรุ่นที่ย้ายปุ่มมาจากโรงงานนะครับผมซึ่งราคาก็ต่างกันประมาณ200 บาทครับรุ่นธรรมดาที่ไม่ได้ย้ายปุ่มมาจากโรงงานก็จะมีราคาขายประมาณสัก 1,400 บาทแล้วก็รุ่นที่ย้ายปุ่มมาจากโรงงานก็จะมีราคาขายประมาณสัก 1,600 บาทนะครับคุณก็เลือกซื้อได้ตามสะดวกเลยนะครับผมซึ่งราคาที่แมวบอกไปเนี่ยเป็นราคากลางนะครับผมแล้วก็เป็นราคาที่ยังไม่ได้รวมส่วนลดนะครับคุณสามารถไปหาส่วนลด 20-30% ไปใส่คุณก็จะได้มาประมาณพันเดียวหรืออาจจะเป็นพันต้นๆก็ได้นะครับผมคุณก็ลองไปหาส่วนลดมาใส่ดูครับสำหรับลิงก์สั่งซื้อเดี๋ยวแมวก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วก็ปักไว้ในคอมเมนต์นะครับคุณก็เลื่อนลงไปสั่งซื้อมาใช้งานกันได้นะครับแล้วก็ในส่วนตัวกล่องของเขาก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับผมเป็นกล่องลังกระดาษสีขาวติดแค่สติกเกอร์มาให้ครับไม่ได้มีสกรีนอะไรมาให้เลยนะครับผมแล้วก็ของที่อยู่ในกล่องเขาก็ให้แค่ตัวแอมป์จิ๋วกับตัวปุ่มวอลลุ่มมานะครับซึ่งแอดแมวซื้อเป็นรุ่นที่เขาจะไม่ได้บันเดิลไอตัวแผ่นเพจด้านบนแผ่นเพจด้านล่างมาให้นะครับผมถ้าหากว่าคุณอยากได้คุณก็ต้องไปหาร้านที่เขาขายรวมไอตัวชุดแผ่นเพจมาให้นะครับซึ่งไอตัวชุดแผ่นเพจเนี่ยเขาก็จะบวกราคาขึ้นไปอีกประมาณสัก100นะครับผมแต่ว่าแอดแมวไม่ได้ใช้แอดแมวก็เลยไม่ได้ซื้อตัวที่มันแถมชุดแผ่นเพจมานะครับผมแล้วก็ร้านที่ขายส่วนมากในไทยเนี่ยก็จะไม่ขายไอตัวบันเดิลรวมชุดแผ่นเพจนะครับเขาก็จะขายเป็นแอมจิ๋วเปล่าๆแบบนี้นะครับผมถ้าคุณอยากได้คุณก็ลองหาเลือกซื้อกันดูก็แล้วกันนะครับแล้วก็หัวข้อที่แมวจะพูดในคลิปนี้แมวก็จะพูดอยู่ประมาณสัก4เรื่องครับเรื่องแรกก็จะเป็นใน2เรื่องฟังก์ชันการใช้งานก็จะเป็นพวกขนาดของตัว PCB หรือว่าระยะของตัวปุ่มว่ามันใส่กับเพจตัวไหนได้บ้างแล้วก็จะเป็นพวกการรองรับ Input สัญญาณ Front Panel Back I/O Panel อะไรแบบนี้ครับแล้วก็เรื่องที่2ก็จะเป็นในส่วนเรื่องอุปกรณ์คอมโพเนนต์ที่อยู่บนตัวบอร์ดแมวก็จะพา2พวกเบอร์ IC ขยายเบอร์ of amp ขนาดของตัวคาป้าพวก IC สำคัญที่อยู่บนตัวบอร์ดแมวก็จะพา2หมดเลยครับแล้วก็เรื่องที่3แอนแมวก็จะพูดเรื่องลูกเล่นพิเศษที่เขาให้มานะครับผมว่าลูกเล่นพิเศษที่เขาให้มามีอะไรให้บ้างแล้วก็ใช้งานยังไงต่อยังไงแอนแมวก็จะบอกหมดเลยครับแล้วก็เรื่องที่4เรื่องสุดท้ายแอนแมวก็จะเอาแอมจิ๋วตัวเนี้ยไปต่อกับตัวเซตลำโพงแล้วก็จะไปเทสเสียงให้ได้ฟังกันนะครับว่าน้ำเสียงที่ได้จากแอมจิ๋วตัวเนี้ยมันจะเด็ดมันจะดีมันจะโหดขนาดไหนครับแล้วก็แอนแมวก็จะมีสรุปท้ายคลิปให้ได้ดูด้วยนะครับผมคุณก็จะสามารถดูคลิปนี้จบแล้วก็ตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อได้เลยนะครับผมเริ่มต้นเรามาดูเรื่องแรกเรื่องที่1กันเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องฟังก์ชันการใช้งานสำหรับฟังก์ชันการใช้งานตัวแรกที่แมวจะหยิบมาพูดก็จะเป็นใน2เรื่องขนาด Dimension ของตัวบอร์ดแล้วก็ตัวระยะปุ่มระยะวอลลุ่มครับสำหรับขนาดตัวบอร์ดก็ตามนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นขนาดเก่าเท่ากับพวก AS21 รุ่นธรรมดานะครับผมแล้วก็ในส่วนตัวระยะวอลลุ่มก็จะเท่ากับพวก AS21 ธรรมดาทั่วไปนะครับที่เป็นรุ่น 1G แล้วก็รุ่นแรกที่เปิดตัวมา3ปีก่อนนะครับเดี๋ยวแมวก็จะเทียบตัวระยะวอลลุ่มให้ได้ดูกันนะครับนี่ก็จะเท่ากันเด๊ะๆเลยถ้าหากว่าคุณจะอัปเกรดจากไอตัว AS21 รุ่นแรกหรือว่ารุ่น 1G คุณก็สามารถซื้อตัว 3G ไปอัปเกรดแทนกันได้เลยนะครับผมหรือว่าคุณใช้เพจรุ่นอื่นอยู่คุณก็ไปซื้อรุ่นที่มันย้ายปุ่มมาจากโรงงานครับเพราะว่ารุ่นที่ย้ายปุ่มมาจากโรงงานมันสามารถสลับสับเปลี่ยนได้กับทุกเพจอยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับขนาด Dimension แล้วก็ตัวระยะของ Volumeถัดมาเรามาดูการรองรับ Input สัญญาณกันนะครับสำหรับการรองรับ Input สัญญาณของแอมจิ๋วตัวเนี้ยเขาก็จะรองรับอยู่4ช่องทางครับช่องทางแรกก็จะเป็นบลูทูธเขาก็จะได้เป็นชิปบลูทูธของทาง JL นะครับแล้วก็จะเป็นชิปตัวใหญ่ด้วยแอดแมวก็เดาว่าน่าจะเป็นชิปตัวเดียวกับตัว HT213G นะครับผมแล้วก็บลูทูธตัวเนี้ยก็จะเป็นเวอร์ชัน 5.1 ครับรองรับแอปพลิเคชัน Wuxi Audio App ด้วยนะครับผมแต่ว่าไม่สามารถปรับจูนในส่วนของตัว EQ ได้เหมือนตัว AS21 1G หรือว่าตัวรุ่นแรกนะครับผมไม่สามารถจูน EQ ได้นะปรับได้แค่พวก Input สัญญาณแล้วก็เลือกเพลงในแฟลชไดรฟ์อะไรประมาณนั้นครับผม
แล้วก็ตัวบอร์ดเขาก็จะมีเสาอากาศบลูทูธติดเครื่องมาให้ด้วยนะครับแล้วก็จะรองรับไอตัวเต้าที่เอาไว้ต่อเสาอากาศบลูทูธด้วยนะครับผมแล้วก็ช่องทางที่2ก็จะเป็นช่อง AUX 3.5 มิลครับตรงนี้ก็จะเป็นช่อง Input สัญญาณนะครับไม่ใช่ Output นะก็คือว่าไม่สามารถต่อหูฟังเพลงได้นะครับผมก็จะต่อรับเสียงจากพวกมิกเซอร์คอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือครับแล้วก็ช่องทางที่3ก็จะเป็นช่องต่อ USB Flash Drive นะครับผมสามารถเล่นเพลงพวกไฟล์ลอสเลสได้ด้วยนะครับผมไฟล์แฟกไฟล์เว็บแอนแมวไปลองมาแล้วเล่นได้ไม่มีปัญหาครับไฟล์เพลงละประมาณ 50-60 เมกก็เล่นได้สบายๆหายห่วงไม่มีอาการกระตุกเลยนะครับผมส่วนไฟล์ MP3 เนี่ยเล่นได้แท้แน่นอนนะครับผมแล้วก็ช่องทางที่4ช่องทางสุดท้ายก็จะอยู่ที่ช่อง USB ตรงนี้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่า USB ตรงเนี้ยคุณสามารถไปต่อคอมพิวเตอร์เพื่อใช้งานตัว DAC Mode หรือว่า Sound Card Mode ได้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าAMGIL AS212G ตัวเนี้ยก็มีมาให้ครบเลยนะครับผมแล้วก็เวลาคุณต่อแฟลชไดรฟ์เล่นเพลงคุณก็สามารถเปลี่ยนเพลงไปหน้าถอยหลังได้เพิ่มลดเสียงได้เปลี่ยนโหมดได้ผ่านปุ่มนี้เลยนะครับผมถือว่าเป็น AMGIL ที่ค่อนข้างใช้งานง่ายมากนะครับผมเพราะว่า AMGIL รุ่นอื่นรุ่นใหม่ๆสมัยเนี้ยเขาจะชอบตัดไอ้ปุ่มคันโยกตรงนี้ออกนะครับผมเวลาคุณจะเปลี่ยนเพลงมันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับไม่เหมือน AMGIL ตัวนี้ครับเปลี่ยนเพลงผ่านปุ่มคันโยกได้เลยครับผมต่อมาเรามาดูที่ฟอนต์พาเนลของ AMGIL ตัวนี้กันเลยนะครับสำหรับฟอนต์พาเนลก็จะเป็นจุดที่ปุ่ม Knock หรือว่าปุ่ม Volume VR ที่เอาไว้ปรับ EQ แล้วก็ปรับวอลลุ่มต่างๆเขาอยู่กันนะครับผมเดี๋ยวแอนแมวก็จะไล่จากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา2ปุ่มนี้ก็จะเป็นของลำโพงซับวูฟเฟอร์ครับปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม Frequency EQ ของซับวูฟเฟอร์เอาไว้ปรับความนุ่มความแข็งของตัวลำโพงซับปุ่มนี้ก็จะเป็นวอลลุ่มของซับวูฟเฟอร์เอาไว้ปรับความดังของตัวลำโพงซับ2ปุ่มนี้ก็จะเป็นของ RL Channel ครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับเสียงแหลมอันนี้จะเป็นปุ่มปรับเสียงเบสส่วนปุ่มสุดท้ายก็จะเป็นปุ่ม Main Volume ครับผมสำหรับปุ่ม Main Volume ก็จะเป็นปุ่มป๊อกแป๊กนะครับเวลาคุณหมุนตามเข็มขึ้นไปก็จะเป็นการเปิดเครื่องแล้วก็หมุนทวนเข็มลงมาจนสุดดังแป๊กเนี่ยก็จะเป็นการปิดเครื่องนะครับเวลาเปิดปิดเครื่องแอนแมวไปลองมาแล้วก็ไม่มีเสียงตุ๊บออกลำโพงด้วยครับผมแล้วก็ช่องตรงนี้ก็จะเป็นช่องไฟ LED แสดงสถานะตัวเครื่องกับไฟแสดงสถานะระบบ TWS นะครับผมเพราะว่าเขาจะมีไฟสถานะให้2ดวงนะครับผมฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นระบบ TWS แล้วก็ฝั่งด้านขวาก็จะเป็นสถานะเครื่องครับแล้วก็ด้านขวาสุดก็จะเป็นปุ่มคันโยกครับสำหรับปุ่มคันโยกก็จะสามารถใช้งานฟังก์ชันได้หลากหลายมากนะครับผมถ้าหากว่าคุณกดผลักไปด้านซ้ายครั้งเดียวมันจะเป็นการเลื่อนเพลงไปด้านหลังนะครับผมถ้าหากว่าคุณผลักไปด้านขวา1ครั้งเนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนเพลงไปด้านหน้านะครับผมหรือว่าเลื่อนเพลงถัดไปครับแล้วก็เวลาคุณผลักไปด้านซ้ายแช่ไว้นะครับมันก็จะเป็นการลดเสียงผลักไปด้านขวาแช่ไว้มันก็จะเป็นการเพิ่มเสียงแล้วก็เวลาคุณกดลงไป1ครั้งมันจะเป็นการเพลย์พอสเพลงครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าคุณกด3ครั้งมันก็จะเป็นการเปิดระบบ TWS เพื่อรอเชื่อมต่อกันนะครับผมเวลาคุณจะเชื่อมต่อระบบ TWS นะให้คุณนำ AS21 2G มา2เครื่องนะครับผมมาวางคู่กันแล้วก็ให้กดไอตัวปุ่มคันโยกลงไป3ครั้งนะครับมันสามารถกดลงไปได้นะพอกดลงไป3ครั้งปุ๊บมันก็จะมีไฟสีแดงแบบว่าติดกระพริบเป็นจังหวะนะครับผมคุณก็รอให้มันเชื่อมต่อกันมันก็จะติดค้างไว้ครับแค่นี้ก็จะเสร็จสิ้นวิธีการเชื่อมต่อระบบ TWS นะครับผมหรือว่าคุณปล่อยมันทิ้งไว้แล้วมันยังไม่เชื่อมต่อกันแล้วคุณจะยกเลิกให้มันเชื่อมต่อกันคุณก็กด3ครั้งลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับไฟระบบ TWS มันก็จะหายไปแล้วนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการต่อระบบ TWS แล้วก็ถ้าหากว่าคุณจะเปลี่ยนโหมด Input สัญญาณนะครับผมสมมุติว่าคุณเสียบแฟลชไดรฟ์ไว้พร้อมกับไอตัว AUX 3.5 มิลแล้วคุณอยากจะเปลี่ยนโหมดก็ให้คุณกดปุ่มคันโยกแช่ไว้นะครับผมมันก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดแล้วครับผมก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างที่จะง่ายมากสำหรับ AMGIL ตัวนี้นะครับผมเพราะว่าเขาก็ยังคงปุ่มคันโยกให้เราได้ใช้งานอยู่นะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับตัว Front Panel ต่อมาเรามาดูที่ Back I/O Panel หรือว่าช่องเชื่อมต่อที่อยู่ทางฝั่งด้านหลังตัวบอร์ดกันเลยนะครับเดี๋ยวแม่ก็จะไล่จากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาซ้ายสุดก็จะเป็น AUX 3.5 มิลที่เอาไว้ input สัญญาณถัดมาก็จะเป็นช่อง USB ที่เอาไว้ต่อแฟลชได้แล้วก็เอาไว้ต่อคอมพิวเตอร์เพื่อใช้งาน Sound Card Mode หรือว่า DAC Mode ครับถัดมาก็จะเป็น Terminal ที่เอาไว้ต่อตัวตู้ลำโพงนะครับเขาก็จะมี Terminal มาให้3คู่ครับเดี๋ยวแมวก็จะไล่ไปแต่ละอันนะครับผมโดยคู่ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือแอนแมวนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นคู่ที่เอาไว้ต่อตู้ลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับผมเขาก็จะเขียนว่า S บวก S ลบคู่ตรงกลางก็จะเอาไว้ต่อตัวตู้ลำโพงฝั่งด้านซ้ายนะครับผมเขาก็จะเขียนว่า L ที่เป็นพวกตู้ที่ใส่ดอกกลางแหลมครับแล้วก็คู่ฝั่งขวาสุดนะครับผมก็จะเอาไว้ต่อตัวตู้ลำโพงฝั่งด้านขวาที่เป็นดอกกลางแหลมครับสำหรับตัว RL นะครับเขาก็จะรองรับโหลดต่ำสุดอยู่ที่3โอห์มนะครับผมเพราะว่า IC ที่อยู่บนบอร์ด ZK-A21 ตัวเนี้ยสามารถต่อ RL โหลดต่ำสุดได้ที่3โอห์มนะครับผมแล้วก็กำลังสูงสุดของเขาเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ข้างละ220วัตต์ครับแล้วก็ตัวลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับเขาก็จะรองรับโหลดต่ำสุดอยู่ที่2โอห์มนะครับผมแล้วก็จะได้กำลังสูงสุดอยู่ที่350วัตต์นะครับผมแล้วก็กำลังขับที่แมวบอกไปเนี่ยก็คือ RL ข้างละ220วัตต์แล้วก็ตัวซับวูฟเฟอร์อยู่ที่350วัตต์คุณก็ต้องต่อโหลดตามที่แมวบอกไปนะครับผมต่อโหลดต่ำสุดแล้วก็ตัวไฟเลี้ยงก็ต้องใช้ประมาณ38โวลต์นะครับเขาก็ถึงจะได้กำลังขับสูงสุดที่บอกไปนะครับผมไม่ใช่ว่าคุณไปใช้ไฟ24โวลต์30โวลต์แล้วมันจะได้กำลังขับสูงสุดอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะครับผมแมวก็จะมีตัวกราฟให้ได้ดูอยู่ครับว่าคุณใช้ไฟแรงดันเท่านี้คุณก็จะได้กำลังขับประมาณเท่านี้ครับแล้วก็2ช่องฝั่งขวาสุดก็จะเป็นช่องต่อไฟเลี้ยงนะครับเขาก็จะมีแบบเทอร์มินอลที่เป็นบวกลบแล้วก็แจ็ค DC ขนาด 5.5 คูณ 2.1 มาให้นะครับอันนี้แอดแมวเสียดายนิดนึงนะครับเพราะว่าไอตัวแจ็ค DC ที่เขาให้มาเนี่ยมันดันเป็นแจ็คพลาสติกธรรมดานะครับซึ่งแรงดันไฟ38โวลต์กับกำลังขับรวม790วัตต์เนี่ยส่วนตัวแอดแมวอยากให้มันเป็นไอตัวแจ็ค DC ที่เป็นขนาด 5.5 คูณ 2.5 ที่มันเป็นโกเพดนะครับผมเพราะว่าพวกโกเพดที่อยู่บนแอมป์จิ๋วอย่าง ST21 APX1 APX2 APX3 เนี่ยมันก็จะเป็นแจ็คที่ทนไอตัวกำลังไฟค่อนข้างที่จะสูงนะครับมันจะไม่มีปัญหาไอตัวแจ็คละลายนะครับผมแต่ว่าแอมป์จิ๋ว AS21 ตัวเนี้ยเขาก็ยังให้ไอตัวแจ็คพลาสติกธรรมดาง่อยๆมานะครับอันนี้แอดแมวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับแอดแมวก็แนะนำว่าให้คุณมาต่อไฟเลี้ยงเข้าที่ไอตัวเทอร์มินอลตรงนี้เพื่อใช้งานนะครับผมเพราะว่ามันก็จะช่วยเซฟไม่ให้มาลายมากกว่าการใช้งานไอตัวแจ็ค DC นะครับผมแต่ว่าคุณก็ต้องต่อให้ถูกขั้วนะครับผมถึงแม้ว่าเขาก็จะมีไดโอดการต่อขั้วผิดมาให้แต่ว่าคุณก็จะต่อผิดนะครับผมแล้วก็เลือกใช้ช่องใดช่องหนึ่งนะครับผมไม่ใช่ว่าใช้พร้อมกัน2ช่องนะประมาณนี้ครับสำหรับ Back I/O Panel ก็ถือว่ามีให้เหมือนแอมป์จิ๋ว 2.1 ทั่วไปของทางแบรนด์ Wuxi Audio ครับผมต่อมาเรามาดูเรื่องที่2กันเลยนะครับสำหรับเรื่องที่2แอดแมวก็จะพาไปส่องพวกอุปกรณ์คอมโพเนนต์ที่อยู่บนตัวบอร์ดนะครับว่าเขาให้ IC ขยายเบอร์ไหนให้ IC ออฟแอมเบอร์ไหนให้คาปาขนาดเท่าไหร่มาแต่ก่อนอื่นแอดแมวก็ต้องขอแกะตัว Heat Sink ระบายความร้อน IC ขยายออกให้ดูกันก่อนนะครับผมแล้วก็จะได้เห็นพวกหน้าตาวงจรแล้วก็เบอร์ IC ขยายกันชัดๆนะครับเดี๋ยวแอดแมวขอแกะสักครู่โอเคครับแอดแมวก็ได้ทำการแกะ Heat Sink ออกมาเรียบร้อยสำหรับตัว Heat Sink ของเขาก็จะมีหน้าตาแบบนี้ครับเป็น Heat Sink อลูมิเนียมสีเงินเล็กๆครับแล้วก็จะมีพัดลมระบายความร้อนที่อยู่ตรงกลางแล้วก็ด้านล่างหน้าสัมผัส Heat Sink กับตัว IC ขยายเขาก็จะติดเป็นตัว Thermal Pad มาให้นะครับผมซึ่ง Thermal Pad มันก็จะเป็นซิลิโคนนำความร้อนชนิดแผ่นครับไม่ใช่กาว2หน้านะครับผมถ้าหากว่าใครจะไปเปลี่ยนเอากาว2หน้ามาแปะอย่าหาทำนะครับผมคุณก็สามารถเปลี่ยนสลับกับพวกที่มันเป็นชนิดเหลวได้นะครับแต่แอดแมวมองว่าใช้งานเดิมๆของมันก็เพียงพอนะครับผมเพราะว่า IC พวกนี้มันไม่ได้ร้อนมากมายอะไรอยู่แล้วครับเริ่มต้นเรามาดูที่ IC ขยายที่อยู่ตรงภาค Power Amp ของแอมป์จิ๋วตัวนี้กันเลยนะครับสำหรับ IC ขยายของเขาก็จะมีทั้งหมดอยู่2ตัวครับนั่นก็คือตัวนี้กับตัวนี้ซึ่งทั้ง2ตัวเขาก็จะแยกหน้าที่การทำงานอย่างชัดเจนครับตัวขวาเขาก็จะต่อวงจรมาเป็นสเตอริโอเอาไปขับในส่งตัว IL Channel ตัวซ้ายเขาก็จะต่อวงจรมาเป็นโมโนเอาไปขับในส่งตัวซับวูฟเฟอร์ครับซึ่งทั้ง2ตัวก็จะเป็นเบอร์เดียวกันนะครับเบอร์ก็ TBA 3255สำหรับ TBA 3255เขาก็จะถูกใช้อยู่บนพวกแอมป์จิ๋วรุ่นใหญ่อย่าง AS21P แล้วก็ APTX3 นะครับผมแล้วก็เขาจะเอามาใช้ในรุ่นกลางด้วยครับเพราะว่าปกติพวกรุ่นกลางเขาก็จะใช้เบอร์ TBA 3251แต่ว่าไอตัวราคาของ TBA 3255กับ3251เนี่ยมันแทบจะเท่ากันเลยนะครับผมเขาก็เลยเอาตัวใหญ่อย่างตัว TBA 3255มาใช้มันซะเลยนะครับผมซึ่งจริงๆไอตัว TBA 3255เนี่ย
มันก็จะมีกำลังขับที่สูงมากนะครับผมก็คือ600วัตต์ต่อ1 IC นะครับผมถ้าอยู่บนพวกแอมป์จิ๋วอย่าง AS21P แล้วก็ APTX3 มันก็จะได้อยู่ที่ 1,200 วัตต์นะครับแต่ว่าพอมาอยู่บนแอมป์จิ๋วรุ่นกลางอย่าง AS21 1G 2G แบบเนี้ยมันก็จะถูกจำกัดตัวแรงดันไฟไม่ให้มันเกิน38โวลต์นะครับกำลังมันก็เลยได้ไม่เท่าตัวรุ่นพี่ครับเดี๋ยวเรามาดูที่ Data Sheet ของ IC เบอร์ TBA3255 กันเลยนะครับสำหรับ IC เบอร์นี้ก็จะเป็นของบริษัท TI หรือว่า Texas Instruments นะครับผมซึ่ง Texas ก็จะเป็นบริษัทของทางสัญชาติอเมริกานะครับถึงแม้ว่าแอมจิ๋วตัวเนี้ยจะเป็นของทางแบรนด์จีนแต่ว่า IC ขยายของเขาไม่ได้ใช้ของจีนนะครับเขาใช้ของแบรนด์อเมริกานะครับผมซึ่งตัวสเปคกำลังขับคุณก็ไว้ใจได้เลยนะครับผมก็ตรงปกแน่นอนครับต่อมาเรามาดูที่กำลังของ IC ตัวนี้กันเลยนะครับซึ่งกำลังที่แมวจะบอกต่อไปนี้มันจะเป็นกำลังที่ต้องใช้ไฟเลี้ยงถึง50โวลต์นะครับแต่ว่าแอมจิ๋วตัวเนี้ยเขาจะถูกจำกัดไว้อยู่ที่38โวลต์จะไม่ได้ใช่สเปคที่แอดแมวบอกไปนะครับแต่ว่าไม่เป็นอะไรนะครับเดี๋ยวคุณรอดูกราฟหลังจากนี้นะครับผมเพราะว่าแอดแมวจะมีกราฟให้ดูอีกครั้งหนึ่งอยู่ครับเพราะว่ากราฟเขาก็จะบอกนะครับผมว่าคุณใช้ไฟแรงนั้นเท่านี้คุณก็จะได้กำลังขับที่เท่านี้ครับเดี๋ยวเรามาฟังคร่าวๆกันก่อนนะครับผมถ้าหากว่า IC เบอร์นี้มันใช้ไฟอยู่ที่50โวลต์ครับดูที่ค่าความเพี้ยน 10% กันก่อนนะครับผมถ้าหากว่า IC ตัวเนี้ยเขาต่อวงจรมาเป็นสเตอริโอเอาไปลงข้างละ4โอห์มนะครับเขาก็จะได้กำลังสูงสุดอยู่ที่ข้างละ315วัตต์แล้วก็ถ้าหากว่าเพิ่มขึ้นมาเป็น8โอห์มเป็นสเตอริโอเหมือนเดิมนะครับก็จะได้กำลังอยู่ที่ข้างละ180วัตต์แล้วก็ถ้าหากว่า IC ตัวเนี้ยเขาต่อวงจรมาเป็นโมโนเอาไปลงอยู่ที่2โอห์มไฟเลี้ยง50โวลต์นะครับเขาก็จะได้กำลังสูงสุดอยู่ที่600วัตต์นะครับแล้วก็ค่าความเพี้ยน 1% นะครับถ้าหากว่าใช้ไฟ50โวลต์เหมือนเดิมนะครับผมเอาไปลงสเตอริโอข้างละ4โอห์มก็จะได้กำลังอยู่ที่255วัตต์แล้วก็ถ้าหากว่าเพิ่มมาเป็น8โอห์มสเตอริโอเหมือนเดิมนะครับก็จะได้อยู่ที่ข้างละ150วัตต์แล้วก็ถ้าหากว่า IC ตัวเนี้ยเขาต่อวงจรมาเป็นโมโนเอาไปลงอยู่ที่2โอห์มก็จะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่495วัตต์ซึ่งกำลังขับที่บอกไปมันก็จะเป็นตัวเรทพาวเวอร์หรือว่าวัตต์ RMS วัตต์ต่อเนื่องที่เราคุ้นหูคุ้นชื่อกันนะครับแล้วก็ IC ตัวเนี้ยนะครับจริงๆแล้วเขาก็จะรองรับไฟเลี้ยงตั้งแต่ย่าน18โวลต์ถึง 53.5 โวลต์นะครับผมแต่ว่าอย่างที่แอนแมวบอกไปนะครับว่า AS21 2G ตัวเนี้ยเขาก็จะถูกจำกัดตัวแรงดันไฟไม่ให้มันเกิน38โวลต์มันก็เลยได้กำลังไม่ถึงที่แอนแมวบอกไปนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นอะไรครับคุณมาดูตัวกราฟ2กราฟนี้กันเลยนะครับสำหรับ2กราฟนี้ก็จะเป็นของตัวสเตอริโอนะครับก็คือกำลังขับต่อข้างที่ค่าความเพี้ยน 10% แล้วก็ 1% ครับคุณก็จะเห็นได้ว่าใช้ไฟ38โวลต์ประมาณนี้มันก็จะได้กำลังขับที่เท่านี้นะครับผมแล้วก็2กราฟถัดมานะครับก็จะเป็นกราฟของตัวโมโนโหมดนะครับผมที่อยู่ตรงฝั่งซับนะเพราะว่าซับเขาจะต่อวงจรมาเป็นโมโนคุณก็ดูที่ค่าแรงดันไฟประมาณสัก38โวลต์นะครับผมเขาก็จะได้กำลังขับประมาณเท่านี้ครับก็เลยเป็นที่มาว่าแอมจิ๋ว AS21 2G เนี่ยเขาก็จะได้กำลังขับต่อข้างอยู่ที่ข้างละ220วัตต์แล้วก็ซับวูฟเฟอร์ก็จะอยู่ที่350วัตต์นะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับ Data Sheet ของ IC เบอร์นี้ต่อมาเรามาดูที่ภาคปีโทนหรือว่าภาคเตรียมสัญญาณของแอมจิ๋วตัวนี้กันเลยนะครับสำหรับภาคปีโทนเขาก็จะเป็นภาคปรุงแต่งสัญญาณเสียงแล้วก็จัดการเกณฑ์ขยายก่อนที่จะส่งเข้าไปยังตัว IC ขยายที่อยู่ตรงภาค Power Amp ครับสำหรับ Power Amp ปรุงแต่งสัญญาณเสียงเขาก็จะให้มาอยู่6ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6โดยทั้ง6ตัวก็จะเป็นแบบ SMD ครับแล้วก็จะเป็นเบอร์532นะครับผมแล้วก็ฝั่งขวาสุดนะครับที่คุณจะเห็น Op Amp 2ตัวนะครับผมคุณก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีสกิน R แล้วก็ L ครับให้คุณดูที่ R9 แล้วก็ R53 นะครับผมซึ่ง R2 ตัวเนี้ยมันก็จะเป็น R ที่เอาไว้จัดการเกณฑ์ขยายนะครับผมถ้าหากว่าคุณอยากให้มันเร่งติดมือมากกว่าเดิมเร่งเท่าเดิมแต่ดังกว่าเดิมเนี่ยก็ให้คุณเปลี่ยนตัว R9 กับ R53 ให้มันมีค่าที่มากกว่าเดิมนะครับผมมันก็จะเป็นการเพิ่มเกณฑ์ขยายขึ้นไปอีกนะครับผมประมาณนี้ครับแล้วก็เรามาดูที่ตัวคาปาสำรองไฟที่อยู่ตรงภาค Power Amp กันนะครับผมเขาก็จะให้คาปาสีทองมา2ตัวโดยคาปาสีทองที่เขาให้มาก็จะเป็นของทางแบรนด์ Wuxia Dio เองนะครับผมแต่ว่าคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวคาปาเขาก็จะไม่ได้สกรีนว่า Wuxia Dio ครับเพราะว่าไอตัวแบรนด์ตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นชื่อใหม่ของทางแบรนด์ Wuxia Dio ครับ Wuxia Dio เขาก็จะรีแบรนด์ใหม่นะครับก็คือเปลี่ยนชื่อแบรนด์ใหม่แล้วก็ค่าที่เขาให้มาก็จะเป็นตัวคาปา
4,700 ไมโครฟาราด50 โวลต์นะครับผมก็จะเหมือนกับตัว 1G ตัวอัปเกรดคาปาทองที่แมวรีวิวไปก่อนหน้านี้เด๊ะๆเลยครับผมแล้วก็ในส่วนตัว IC regulator นะครับผมเขาก็จะให้มาอยู่2ตัวนะตัวนี้กับตัวนี้สำหรับเบอร์ตัวเล็กก็เบอร์นี้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนตัวใหญ่ก็เบอร์ตามนี้เลยครับแล้วก็เรามาดูที่ภาคกรองความถี่ของแอมจิ๋วตัวนี้กันเลยนะครับสำหรับชุดกรองความถี่ที่เขาให้มานะครับเขาก็จะเปลี่ยนตัวขดลวดหรือว่าตัว L เป็นรูปแบบใหม่นะครับก็จะไม่ใช่แบบว่าขดลวดพันแกนไปเปือยมาเหมือนตัวก่อนแล้วนะครับผมเขาก็จะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่เหมือนที่อยู่บนพวกแอมจิ๋วรุ่นใหญ่ๆของเขาครับแล้วก็ตัวคาปาที่อยู่หลังขดลวดเขาก็จะเป็นตัวใหม่ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับอุปกรณ์คอมโพเนนต์ที่อยู่บนตัวบอร์ดนะครับผมส่วนมากเขาก็จะให้เป็นแบบ SMD มาครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนานาเนี่ยของเขาก็จะเป็นเกรดธรรมดานะครับผมไม่ใช่ Audio เกรดครับแต่ว่าก็ไม่มีปัญหานะครับผมเพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะให้เป็นเกรดธรรมดาแต่ว่าคุณภาพเสียงของเขาก็สุดอยู่แล้วครับแล้วก็ด้านล่างตัวบอร์ดของเขาก็จะโล่งๆนะครับผมเพราะว่าอุปกรณ์ส่วนมากเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ด้านบนอยู่แล้วครับผมเพราะว่ามันเป็นแบบ SMD ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องอุปกรณ์คอมโพเนนต์ต่อมาเรามาดูที่เรื่องที่3กันนะครับสำหรับเรื่องที่3ก็จะเป็นเรื่องลูกเล่นพิเศษสำหรับลูกเล่นพิเศษของแอมจิ๋ว ZK AS212G ตัวเนี้ยเขาก็จะมีลูกเล่นพิเศษอยู่3อย่างนะครับผมอย่างแรกก็จะเป็นช่องต่ออุปกรณ์เสริมเอาไว้ต่อพวกบลูทูธแยกถ้าหากว่าคุณไม่พอใจบลูทูธ JL ที่เขาติดให้มากับเครื่องคุณก็ไปหาซื้อพวกโมดูลรับสัญญาณบลูทูธของทาง Qualcomm ที่มันเป็นชิป QCC มาใช้งานก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกชิป DSP ก็แล้วแต่นะครับผมตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ครับหรือว่าคุณอยากต่อพ่วงพวกปีไมค์หรือว่าปีโทนนะครับคุณก็สามารถมาใช้2ช่องนี้เพื่อเอาไปบนสัญญาณได้เลยนะครับผมเดี๋ยวแมวก็จะแนะนำวิธีการเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งครับอันนี้ก็คือลูกเล่นอย่างที่1นะครับผมแล้วก็ลูกเล่นตัวที่2ก็จะอยู่ที่ช่องซับเอาท์ตรงนี้นะครับผมถ้าหากว่าคุณไม่พอใจกำลังขับซับ350 วัตต์ที่โหลด2 โอห์มของเขาเนี่ยคุณก็ไปหาซื้อพวกแอมจิ๋วแรงๆอย่างตัว ZK302 หรือว่า ZK602 มาใช้งานได้เลยนะครับผมคุณก็สามารถพ่วงตัวซับเอาท์ไปใช้งานกับตัวแอมขับซับแยกได้เลยครับแล้วก็ลูกเล่นอย่างที่3ก็จะอยู่ที่ช่อง2พินด้านล่างซับเอาท์ตรงนี้นะครับผมสำหรับช่อง2พินด้านล่างซับเอาท์ตรงนี้มันก็จะเป็นช่องสำหรับต่อกันตุ๊บให้กับแอมจิ๋วขับซับครับถ้าหากว่าคุณเจอเสียงตุ๊บคุณก็ไปหาซื้อพวกแอมจิ๋วที่มันมีช่อง2พินแบบเนี้ยที่มันเป็นแอมขับซับแยกมาต่อใช้งานกันได้นะครับผมโดยรุ่นที่กำลังจะมาก็จะเป็นตัว ZK3002 2G นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะมีช่อง2พินกันตุ๊บให้ด้วยก็จะเอามาใช้งานกับตัวแอมจิ๋ว ZK AS212G ตัวนี้กันได้เลยนะครับผมแต่ว่ารุ่นที่ไม่มี2ช่องนี้คุณก็นำมาใช้งานด้วยกันไม่ได้นะครับผมต้องเป็นรุ่นที่มันแบบว่าแมทชิ่งกันนะครับผมณปัจจุบันก็จะมีตัว 3022G ตามมาครับแต่แอดแมวมองว่าอีกไม่นานก็น่าจะมี 6022G มาสมทบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวตัว 3022G มาตอนไหนแอดแมวก็จะมาเทสให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับลูกเล่น3อย่างของเขานะครับเดี๋ยวแอดแมวก็จะมีการสาธิตวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมต่างๆนานาให้กับแอมจิ๋ว ZK A212G ตัวนี้ให้ได้ดูกันอยู่นะครับแต่ว่าก่อนอื่นแอดแมวก็ต้องอธิบายคอนเซปต์ในการใช้งาน2ช่องตรงนี้กันก่อนนะครับผมเพราะว่าเวลาเราไปต่อบลูทูธแยกปีไมค์ปีโทนมันก็ต้องมีการตัดตัวบลูทูธเดิมๆของเครื่องออกไปแล้วก็มันจะมีการวนสัญญาณนะครับผมแอดแมวก็ต้องมาอธิบายคอนเซปต์ในการใช้งาน2ช่องตรงนี้ให้ได้ฟังกันก่อนครับสำหรับสัญญาณเสียงที่คุณ Input เข้าไปนะครับผมไม่ว่าคุณจะต่อบลูทูธ AUX 3.5 มิล USB Flash Drive หรือว่า USB DAC Mode เนี่ยมันก็จะถูกจัดการโดยตัวชิปบลูทูธ JL ตัวนี้นะครับผมพอมันจัดการเรื่องเสียงเสร็จแล้วมันก็จะส่งสัญญาณเป็น3ลายหรือว่า3เส้นลงมาที่ภาคปีด้านล่างครับมันก็จะเป็นสัญญาณ RL แล้วก็กราวนะครับก็คือสัญญาณฝั่งด้านขวาสัญญาณฝั่งด้านซ้ายแล้วก็เส้นกราวครับมันก็จะวิ่งไล่ขอบลงมาด้านล่างนะครับผมเนี่ยคุณก็จะเห็นลายวงจร
ซึ่งไอตัวสัญญาณ3เส้นนะครับ RL แล้วก็กาวเนี่ยมันก็จะมาผ่านช่อง3พินด้านบนก่อนนะครับผมจากนั้นมันก็จะมาผ่านดิฟสวิตช์3ตัวครับซึ่งดิฟสวิตช์3ตัวเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่เหมือนสวิตช์เปิดปิดไฟ3หลอดนะครับผมก็คือเปิดปิดสัญญาณ RL แล้วก็กาวครับพอสัญญาณ RL กาวเนี่ยมันผ่านในตัวดิฟสวิตช์เสร็จแล้วนะครับมันก็จะมาผ่าน3พินด้านล่างนะครับผมจากนั้นมันก็จะวิ่งเข้ามายังตัวภาคปีโทนด้านล่างครับเวลาคุณจะใช้งานตัวบลูทูธแยกก็ให้คุณมาตัดบลูทูธเดิมๆของเครื่องออกไปกันก่อนนะครับผมซึ่งวิธีการตัดเนี่ยมันจะไม่มีวิธีปิดแบบว่าบลูทูธเดิมๆของเครื่องออกไปเลยนะครับวิธีการของเขาเนี่ยก็คือการตัดสัญญาณไม่ให้มันวิ่งลงมาด้านล่างนะครับผมวิธีการตัดก็ให้คุณมาสับสวิตช์ดิฟสวิตช์3อันให้มันสับลงมานะครับปกติมันก็จะสับขึ้นด้านบนก็คือเปิดสัญญาณนะครับก็ให้คุณมาสับลงด้านล่างนะครับผมก็ไปหาพวกเข็มเล็กๆหรือว่าไขควงที่มันหัวเล็กๆนะครับผมมาดันสวิตช์3ตัวลงมาด้านล่างมันก็จะเป็นการตัดสัญญาณไม่ให้สัญญาณที่ออกมาจากตัวชิปบลูทูธเดิมๆของเครื่องเนี่ยวิ่งลงมาด้านล่างนะครับคุณก็ไปหาตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกมาต่อลงที่ช่องด้านล่างได้เลยนะครับผมนี่เพราะว่าสัญญาณมันจะไม่วิ่งลงมาด้านล่างแล้วครับคุณก็ไปเอาบลูทูธแยกมาต่อเข้าที่ช่องด้านล่างได้เลยนะครับผมหรือว่าคุณอยากจะใช้งานพวกปีไมค์ปีโทนนะครับผมแล้วอยากใช้บลูทูธเดิมๆของเครื่องการใช้งานพวกปีไมค์ปีโทนเนี่ยมันต้องวนสัญญาณนะครับผมก็คือว่าคุณก็ต้องมาตัดบลูทูธเดิมๆของเครื่องออกไปกันก่อนนะครับผมไม่ให้มันวิ่งลงมาด้านล่างครับเพราะว่าเราต้องไปวนสัญญาณจากนั้นก็ให้คุณต่อจากช่องบนนะครับไปเข้ายังตัวปีไมค์ปีโทนแล้วก็เอาสัญญาณออกจากตัวปีไมค์ปีโทนเนี่ยกลับเข้ามาที่ช่องด้านล่างนะครับผมก็คือว่าตัดสะพานไม่ให้มันวิ่งลงมาด้านล่างให้มันวิ่งไปยังพวกอุปกรณ์เสริมของคุณก่อนแล้วจากนั้นก็เอาสัญญาณที่รวมจากอุปกรณ์เสริมของคุณนะครับวิ่งกลับลงมาเข้าที่ช่องด้านล่างนะครับผมคอนเซปต์ก็จะมีประมาณนี้แหละครับแล้วก็คอนเซปต์ของตัวซับเอาก็ไม่มีอะไรมากครับซับเอาก็จะเป็นการแบ่งสัญญาณจากตัวภาคปีซับไปให้แอมป์จิ๋วขับซับแยกแค่นั้นนะครับผมแต่ว่าคุณก็ต้องเข้าใจการใช้งานตัว2ช่องตรงนี้กันก่อนนะครับผมเพราะว่ามือใหม่หรือว่ามือเก่าบางคนก็อาจจะใช้งานยังไม่ถูกครับประมาณนี้ครับสำหรับคอนเซปต์เดี๋ยวคุณไปดูวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมให้กับแอมป์จิ๋ว ZK AS212G ตัวนี้กันได้เลยครับผมต่อมาแอดแมวก็จะสาธิตแล้วก็แนะนำวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมให้กับแอมป์จิ๋ว ZK AS212G กันเลยนะครับสำหรับอุปกรณ์เสริมที่แอดแมวนำมาเชื่อมต่อก็จะมีทั้งหมดสัก3อุปกรณ์ครับตัวแรกก็จะเป็นบลูทูธแยกครับตัวที่2ก็จะเป็นปีไมค์แล้วก็ตัวที่3ก็จะเป็นแอมป์จิ๋วขับซับเดี๋ยวแอดแมวก็จะสาธิตให้ดูกันไปทีละอย่างกันนะครับผมเริ่มต้นเรามาดูอุปกรณ์ตัวที่1กันเลยนะครับนั่นก็คือการเชื่อมต่อตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกหรือว่าพวกโมดูลรับสัญญาณบลูทูธแยกอันดับแรกนะครับก็ให้คุณมาผลักสวิตช์3ตัวตรงนี้ลงกันก่อนนะครับผมเพื่อตัดสัญญาณไม่ให้สัญญาณที่ออกมาจากตัวชิปบลูทูธเดิมๆของเครื่องมันวิ่งลงเข้ามายังตัวภาคปีโทนนะครับเพราะว่าเราจะใช้งานบลูทูธแยกตัวบลูทูธที่ติดมากับเครื่องเนี่ยเราก็จะไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วนะครับผมก็ให้คุณมาผลักสวิตช์ดิฟสวิตช์3อันตรงนี้ลงกันก่อนนะครับผมพอคุณผลักเสร็จสิ้นแล้วคุณก็จะไม่สามารถใช้งานบลูทูธเดิมๆที่ติดมากับเครื่อง AUX ที่ติดมากับเครื่องแล้วก็ USB Flash Drive หรือว่า USB DAC Mode ที่ติดมากับเครื่องได้เลยนะครับผมเพราะว่า4ช่องทางที่ติดมากับบอร์ดเนี่ยมันก็จะถูกควบคุมถูกจัดการโดยชิปบลูทูธเดิมๆของเครื่องครับถ้าหากว่าคุณสับสวิตช์ตรงนี้ลงมาแล้วคุณก็จะไม่สามารถใช้งานพวกนี้ได้เลยนะครับผมคุณต้องมาใช้งานที่โมดูลรับสัญญาณบลูทูธแยกเพียงเท่านั้นนะครับผมโดยตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกที่แอดแมวนำมาสาธิตให้ดูก็จะเป็นของทางแบรนด์ Wuxi Audio เองนะครับในชื่อรุ่นว่า ZK QCC 5125ครับสำหรับ ZK QCC 5125ก็ให้คุณมาดูที่ช่อง Audio Out นะครับผมซึ่ง Audio Out ที่เขาให้มาก็จะเป็นช่อง3พินเหมือนไอตัวที่อยู่บน ZK AS212G ครับก็ให้คุณหาสาย3พินแบบนี้นะครับมาเชื่อมต่อเข้าที่ช่อง Audio Out จากนั้นก็ให้เอาสายสัญญาณจากฝั่ง Audio Out นะครับมาเชื่อมต่อลงที่ช่อง3พินช่องด้านล่างครับแบบนี้ครับเพราะว่าช่องด้านล่างมันก็จะเป็น Input ของตัวภาคปีนะครับผมประมาณนี้แค่นี้ครับก็จะเสร็จสิ้นวิธีการ
เชื่อมต่อตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกหรือว่าพวกโมดูลรับสัญญาณบลูทูธแยกแล้วครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับขอแค่คุณมาผลักสวิตช์3พินตรงนี้ลงนะครับผมเพราะว่าเราต้องตัดไอตัวบลูทูธเดิมๆของเครื่องไม่ให้มันมาชนกับตัวบลูทูธแยกครับแล้วก็พวก USB Flash Drive หรือว่าพวก USB DAC Mode หรืออาจจะเป็น AUX 3.5 มิลคุณก็ต้องมาใช้ที่ตัวโมดูลรับสัญญาณบลูทูธแยกนะครับผมแล้วก็เทียนแมวต่อให้ดูเนี่ยมันจะเป็นการต่อแค่ตัวสัญญาณเสียงเท่านั้นนะครับผมก็ให้คุณมาต่อไฟเลี้ยงให้กับตัวโมดูลรับสัญญาณบลูทูธด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจะไม่ได้มีไฟเลี้ยงผ่านในตัวเส้นนี้นะครับมันจะมีแค่สัญญาณเสียงนะครับผมก็อย่าลืมต่อไฟเลี้ยงให้มันด้วยครับต่อมาดูอุปกรณ์ที่2กันเลยนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่2ก็จะเป็นในส่วนของตัวปีไมค์เพื่อต่อร้องคาราโอเกะครับสำหรับการเชื่อมต่อปีไมค์นะครับAntmelก็จะเชื่อมต่อแบบวนสัญญาณโดยการใช้งานบลูทูธเดิมๆที่ติดมากับเครื่องกันก่อนนะครับผมสำหรับวิธีการเชื่อมต่ออันดับแรกก็ให้คุณมาผลักสวิตช์ดิฟสวิตช์3อันตรงนี้ลงกันก่อนนะครับผมเพื่อไม่ให้สัญญาณที่ออกมาจากตัวชิปบลูทูธมันวิ่งลงมาด้านล่างเลยครับเพราะว่าเราจะเอาสัญญาณไปวนนะครับพอคุณผลักลงมาเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้คุณนำสาย3พินแบบนี้มาเชื่อมต่อเข้าที่ช่องด้านบนครับจากนั้นก็เอาที่ช่องด้านบนไปเชื่อมต่อเข้าที่ Audio In ของตัวปีไมค์ครับโดยปีไมค์ที่แมวยกมาก็จะเป็นของทางแบรนด์ Bushi Audio เองนะครับผมอย่างตัว ZK-Amp ก็ให้คุณมาเชื่อมต่อเข้าที่ช่อง Audio In ครับที่อยู่ฝั่งนี้จากนั้นก็ให้คุณนำสาย3พินครับแบบนี้แบบเดิมมาเชื่อมต่อเข้าที่ช่อง Audio Outพอเชื่อมต่อเข้าที่ช่อง Audio Out เสร็จสิ้นนะครับก็ให้คุณเอาอีกฝั่งนึงมาเชื่อมต่อเข้าที่ช่องด้านล่างของตัวแอมป์จิ๋วครับแค่นี้ครับก็จะเสร็จสิ้นวิธีการเชื่อมต่อปีไมค์แล้วก็การใช้งานบลูทูธเดิมๆที่ติดมากับเครื่องครับหลักการของเขาก็คือว่าสัญญาณก็จะวิ่งออกมาจากตัวชิปบลูทูธแล้วก็จะมาออกจากตัวช่องด้านบนของตัวแอมป์จิ๋วนะครับแล้วก็จะมาเข้ายังตัวปีไมค์จากนั้นก็จะออกจากตัวปีไมค์กลับมาเข้าที่ช่องด้านล่างของตัวแอมป์จิ๋วครับคอนเซปต์ของเขาก็มีแค่นี้แหละครับผมหรือว่าคุณจะใช้งานกับตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกอย่างตัว ZK QTC ตัวนี้นะครับก็แค่เปลี่ยนตัวช่องด้านบนนะครับมาเสียบที่ตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกแค่นี้คุณก็จะใช้งานตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกร่วมกับตัวปีไมค์ได้แล้วนะครับผมก็คือว่าเปลี่ยนแค่ตัว Input ของตัวปีไมค์มาต่อที่ตัว Output ของตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกครับประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการเชื่อมต่อปีไมค์ต่อมาดูการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมตัวที่3กันเลยนะครับนั่นก็คือแอมป์จิ๋วขับซับคุณก็สามารถไปซื้อพวกแอมป์จิ๋วที่มันเป็นระบบ 1.0 2.0 ที่มันเป็นแอมป์ฟูลเลนซ์ที่ไม่มีพวกบลูทูธภายในตัวมาใช้งานร่วมได้นะครับผมอย่างรุ่น ZK 2001 ZK 1602 ZK 302 ZK 602หรือว่าตัว SAM 200นะครับผมพวกนี้มันก็จะเป็นแอมป์จิ๋ว 1.0 2.0 ระบบ Standalone นะครับผมก็คือว่าไม่มีพวกบลูทูธภายในตัวครับพวกบลูทูธภายในตัวมันจะใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าพวกนั้นมันจะเป็นแอมป์สำหรับขับพวกตู้ระบบ 1.0 1 ทาง 2 ทาง 3 ทางโดยเฉพาะนะครับผมก็ให้คุณซื้อพวกแอมป์จิ๋วอย่างที่แมวบอกไปหรือว่าถ้าหากว่าคุณมีพวกแอมป์รถยนต์อยู่แล้วก็สามารถนำมาใช้ร่วมกับตัว ZK ES212T ตัวนี้ก็ได้นะครับผมสำหรับวิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายมากครับก็ให้คุณนำสาย3พินมา1เส้นเชื่อมต่อเข้าที่ช่อง3พินด้านบนแล้วก็โยงมาเข้าที่ตัวแอมป์จิ๋วขับซับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมก็ง่ายดายมากครับเพราะว่าช่องซับเอามันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมคุณเชื่อมต่อแค่นี้คุณก็ใช้งานได้แล้วนะครับผมหรือว่าแอมป์จิ๋วของคุณนะครับมีช่อง Input ที่มันเป็น AUX หรือว่าไอตัว RCA นะครับผมก็ให้คุณไปหาซื้อตัวแปลงแบบนี้มาใช้งานนะครับมันจะเป็นตัวแปลง3พิน to RCA หรือว่า to AUX นะครับผมเดี๋ยวแม่ก็จะเชื่อมต่อตัวแปลงให้ได้ดูกันซึ่งไอตัวสัญญาณ3พินที่มันเป็น RGL กับพวกสัญญาณ AUX หรือว่า RCA มันจะเป็นสัญญาณเดียวกันนะครับผมมันจะไม่ได้แตกต่างกันครับวิธีการเชื่อมต่อก็ไม่ยากนะครับผมก็ให้คุณนำสาย3พินมาเชื่อมต่อที่ช่องด้านบนจากนั้นก็ให้เอาสาย RCA หรือว่า AUX มาเชื่อมต่อเข้าไปที่แอมป์จิ๋วขับซับของคุณได้เลยนะครับอันนี้Antmelก็จะ
ชื่อมต่อเป็น AUX กันแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ZK602 ที่แมวนำมาเชื่อมต่อเนี่ยมันก็จะเป็น AUX ครับแค่นี้ครับก็จะเสร็จสิ้นวิธีการเชื่อมต่อแล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าแอมจิ๋วของคุณมันมีช่องกันตุ๊บนะครับก็ให้คุณต่อด้วยนะครับในตอนนี้ตอนที่แมวถ่ายทำอยู่นะตอนนี้มันยังไม่มีแอมจิ๋วตัวไหนที่มันมีช่องตรงนี้นะครับผมมันต้องเป็นพวก ZK3022G หรือว่า 6022G นะครับมันก็จะมี2ช่องตรงนี้นะครับผมในคลิปนี้แมวก็จะไม่ได้เชื่อมต่อให้ดูครับเพราะว่ามันจะไม่มีแอมที่เชื่อมต่อช่องตรงนั้นได้นะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการต่อแอมจิ๋วขับซับครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมต่างๆนานาที่แอดแมวแนะนำไป3ตัวนะครับผมคุณก็ลองนำไปประยุกต์ใช้งานกันได้นะครับผมคอนเซปต์ก็มีแค่นั้นเลยครับขอแค่คุณต่อถูกต้องมันก็ใช้งานได้แล้วนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องที่4เรื่องสุดท้ายกันต่อเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องการเทสเสียงเพลงเดี๋ยวแมวก็จะเอาแอมจิ๋ว ZK A212G ตัวนี้ไปต่อกับตัวเซตลำโพงแล้วก็จะไปเทสเสียงให้ได้ฟังกันนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นคุณก็ต้องไปดูตัวชุดลำโพงแล้วก็ชุดแหล่งจ่ายไฟที่แอดแมวใช้ในการทดสอบกันก่อนนะครับโอเคครับแล้วนะก็ได้การเซตได้เรียบร้อยก่อนนี้เราจะไปดูการทดสอบเสียงเพลงเดี๋ยวเรามาดูตัวเซตลำโพงเซตแอมเซตแหล่งจ่ายไฟที่แอดแมวใช้ในการทดสอบกันก่อนนะครับในส่วนของตัวตู้ลำโพงแอดแมวก็จะใช้เป็นระบบ 2.1 Channel โดยจะมีตัวตู้ RL เป็นตู้2ทางทรงสูงครับแล้วก็จะมีตัวดอกด้านบนเป็นดอกวูฟเฟอร์ย่านกลางต่ำขนาด 6.5 นิ้วของทางแบรนด์กิฟส่วนดอกด้านล่างก็จะเป็นดอกทวิตเตอร์ขนาด4นิ้วแบบริบบอนของทางแบรนด์ Audio Pearl ครับซึ่งตู้ลำโพงซ้ายขวาก็จะตกตู้ละ8โอห์มครับตู้ตรงกลางก็จะเป็นตู้ลำโพงซับวูฟเฟอร์สูตรหน้าเปิดโดยจะเป็นสูตร L-Pod ครับแล้วก็จะเป็นตู้ซับขนาด10นิ้วนะครับแล้วก็ตัวดอกซับที่แมวใส่อยู่ก็จะเป็นดอกซับขนาด10นิ้วของทางแบรนด์ Kenwood นะครับเป็นดอกที่มีกำลังวัตต์พีคถึง 1,300 วัตต์แล้วก็จะมีวัตต์ IMS อยู่ที่400 วัตต์ครับดอกตัวนี้ก็จะเป็นไว้เดี่ยวอยู่ที่4โอห์มนะครับผมแล้วก็ตัวแหล่งจ่ายไฟที่แอดแมวใช้งานแอดแมวก็จะใช้แหล่งจ่ายไฟจากสวิตชิ่งที่จ่ายไฟ12โวลต์สูงสุด100แอมป์หรือว่า 1,200 วัตต์เอาไปผ่าน Step Up PW 500ของทางแบรนด์วูชิครับแอดแมวก็จะเพิ่มแรงดันไฟจาก12โวลต์ไปเป็น38โวลต์เพื่อใช้ให้กับตัวแอมจิ๋วครับโดยตัวแอมจิ๋วแอดแมวก็จะปรับปุ่มน็อกหรือว่าปุ่ม preset ไว้ดังนี้นะครับตัว Frequency EQ ของ Subwoofer แอดแมวก็จะปรับไว้ประมาณสักบ่าย2 Volume ของ Subwoofer แอดแมวก็จะอัดไว้สุดเลยนะครับเพราะว่าดอกซับที่แอดแมวใช้งานมันขับยากนิดนึงแล้วก็ตัวปุ่มเสียงแหลมกับเสียงเบสแอดแมวก็จะปรับไว้ประมาณเที่ยงเมนวอลลุ่มแอดแมวก็จะปรับไว้ประมาณสักบ่าย2ครับส่วนสัญญาณที่ Input เข้าไปแอดแมวก็จะ Input ผ่านตัวบลูทูธของเครื่องเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูการทดสอบเรื่องเสียงกันได้เลยครับโอ้ดิมน้องแม่ท้องพันชานพี่นาขอสั่งละวันละกักวันละเบ็ดละวันละกักมุกไม่นาละโซดาไม่เดียวอะไรนะใหญ่แล้วไม่ผมร้องอย่างนี้ที่ไหนแล้วเนี่ยเอ้าก็พอเคยได้ยินกองเชียร์ลำวงมาร้องกันนะวันละกักวันละเบ็ดโซดาไม่ต้องเขาเหมา3ปิดเลยว่าร้องไหนแล้วร้องอย่างนี้เอาฟังนะว่าโอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่างพี่นาขอสั่งเด็กอะไรเนาะถ้าอย่างนี้สบายมากถ้าอย่างที่กาที่คือพ่อร้องไม่ได้อะทั้งตามสไตล์พ่อเนี่ยสบายเลยโอ้ดินน้องแม่ทองพันช่างพี่นาขอสั่งก่อนบวชใจวันนี้แล้วน้องที่ขอลาน้องระวังใจหมายปองผมพาไทยและปฏิบัติแบบผมพระสงฆ์ไทยก็เพื่อชดใช้คุณค่าน้ำนมที่เป็นชาวไทยมันในธรรมะต้องบวชเป็นพระเรียนรู้พรหมนาพอพันตาแก้วตาคมคมนาคงได้รู้ว่าพิรม
เจ้าเอ้ย This is Kuntul Pro Audio, The Eagle of Tulung Agung, featuring X1 Project Production. This is Kuntul Pro Audio, The Eagle of Tulung Agung, featuring X1 Project Production.โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องเสียงที่ได้ฟังกันไปก็พอที่จะเห็นภาพโดยรวมนะก่อนที่เราจะไปสรุปเรื่องเสียงเดียนแมวก็จะมาสรุปเรื่องการใช้พลังงานแล้วก็อุณหภูมิความร้อนกันก่อนนะครับแอนแมวก็จะหยิบผลจากที่แอนแมวเทสไปให้ได้ฟังเมื่อกี้มาสรุปให้ได้ฟังกันสำหรับการใช้พลังงานหรือว่าการกินไฟนะครับมันก็จะกินเฉลี่ยราวๆสัก80ถึง140 วัตต์ถ้าหากว่าตีเป็นกระแสก็2ถึง 3.5 แอมป์ที่ไฟ38โวลต์ครับแล้วก็จังหวะที่เบสมาหนักๆจริงๆนะครับผมมันก็จะพีคราวๆสัก193 วัตต์หรือว่าประมาณสัก5แอมป์ที่ไฟ38โวลต์ครับสำหรับการกินไฟแอนแมวก็มองว่ามันก็สมเหตุสมผลกับความดังที่ได้มานะครับผมเพราะว่าที่แอนแมวเปิดไปให้ได้ฟังกันเนี่ยมันก็
จะได้ความดังราวๆสัก100 กว่าเดซิเบลนะครับผมประมาณสัก101 ถึง 110 เดซิเบลครับก็ถือว่าเป็นความดังที่ค่อนข้างดังเอามากๆนะครับผมเพราะว่าแอดแมวก็ฟังในบ้านฟังในห้องอัดนะครับผมถ้าหากว่าคุณเอาไปกลางแจ้งก็สามารถเปิดได้ดังมากกว่านี้นะครับผมแต่ถ้าหากเปิดในบ้านเนี่ยเท่านี้ก็หูจะแตกหูจะหนวกหูจะดับแล้วนะครับผมแอดแมวก็มองว่าการกินไฟก็สมเหตุสมผลครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องอุณหภูมิหรือว่าเรื่องความร้อนที่แอดแมวเปิดไปเมื่อกี้นะครับผมแอดแมวก็จะเทสในห้องแอร์ประมาณสัก25 องศาเซลเซียสครับเดี๋ยวแอดแมวก็จะบอกแต่ละจุดนะครับว่าแต่ละจุดร้อนที่เท่าไหร่เริ่มต้นก็จะเป็น Heat Sink IC ขยายครับมันก็จะร้อนประมาณสัก 30.7 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นคาปาสีทองตัวใหญ่2ตัวนะครับมันก็จะร้อนประมาณสัก 32.1 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นออฟแอมที่อยู่ตรงภาคปีโทนนะครับก็จะร้อนประมาณสัก29 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นชิปบลูทูธครับก็จะร้อนประมาณสัก 30.3 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นขดลวดกรองความถี่ที่อยู่ตรงฝั่งตัว RL นะครับก็จะร้อนมาสัก 31.2 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นขดลวดที่อยู่ตรงฝั่งตัวลำโพงซับนะครับก็จะร้อนมาสัก 32.8 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นช่องต่อตัวตู้ลำโพงหรือว่าช่องต่อดอกลำโพงนะครับที่เป็นเทอร์มินอลที่อยู่ด้านหลังก็จะร้อนประมาณสัก 32.8 องศาเซลเซียสสุดท้ายก็จะเป็นเทอร์มินอล DC ที่แมวต่อไฟเลี้ยงเข้านะครับก็จะร้อนมาสัก 31.3 องศาเซลเซียสจากทั้งหมดนะครับจะเห็นได้ว่าจุดที่ร้อนที่สุดก็จะอยู่ที่ตัวขดลวดฝั่งลำโพงซับแล้วก็ตัวเทอร์มินอลต่อลำโพงนะครับก็จะร้อนมาสัก 32 องศาเซลเซียสก็ไม่ได้ถือว่าร้อนอะไรเลยนะครับผมเพราะว่าความร้อนเท่านี้มันสบายๆหายห่วงนะครับผมยิ่ง Heat Sink IC ร้อนแค่30เนี่ยถือว่าสบายมากนะครับไม่ต้องไปโมระบบระบายความร้อนอะไรเพิ่มแล้วนะครับผมคุณใช้งานเดิมๆก็ไม่มีปัญหาครับแล้วก็ภาคกรองความถี่ของเขาก็จะใช้ของดีมากกว่าเดิมนะครับผมมันก็จะร้อนน้อยกว่าเดิมด้วยนะครับผมคุณก็สบายใจหายห่วงได้ครับเรื่องความร้อนเนี่ยไม่มีปัญหาสำหรับแอมจิ๋วตัวนี้ครับผมต่อมาเรามาดูสรุปเรื่องเสียงกันเลยนะครับเดี๋ยวแมวก็จะสรุปแยกให้ฟังเป็นเรื่องๆไปเลยก็แล้วกันเรื่องแรกก็จะเป็นความกว้างของมิติเวทีเสียงสำหรับความกว้างแอดแมวมองว่ามันก็จะได้เวทีที่อยู่ในระดับกลางๆค่อนมาทางสูงเล็กน้อยนะครับผมก็จะเป็นเวทีที่ค่อนข้างกว้างโปร่งฟังสบายคุณฟังไปนานก็จะไม่มีความรู้สึกอึดอัดหรือว่าจะไม่มีความรู้สึกล้าหูเลยนะครับผมแล้วก็มันไม่ได้กว้างโปร่งมากเกินไปจนรู้สึกว่าเสียงมันก้องด้วยนะครับอันนี้ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีมากครับถัดมาก็จะเป็นการแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีก็ถือว่าแยกได้ค่อนข้างที่จะเป็นชิ้นเป็นอันดีเครื่องดนตรีไม่ชนกันเองซาเปซาปะแล้วก็ไม่ได้ไปเบียดกับตัวเสียงย่านอื่นอย่างตัวเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องด้วยนะครับผมส่วนเครื่องดนตรีที่อยู่หลังเวทีที่หลังแบ็คกราวด์ก็ถือว่าขุดมาได้ชัดเจนดีนะครับผมอันนี้ก็ทำผลงานได้ดีครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องสำหรับเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องก็ค่อนข้างที่จะดังดีเอามากๆนะครับผมแล้วก็โทนเสียงของเขาเนี่ยเขาก็จะติดไปทางโทนใสเป็นหลักโทนอุ่นเป็นรองครับถ้าแจนแมวติดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เขาก็จะใส่ราวๆสัก 70% อุ่นๆเล็กๆน้อยๆราวๆสัก 30% นะครับมันก็จะคล้ายๆตัว AS21 รุ่น 1G หรือว่ารุ่นแรกกันเลยนะครับผมถัดมาก็จะเป็นเรื่องเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมครับสำหรับเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมของ MG ตัวเนี้ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะจัดดีงามมากๆนะครับผมแต่ว่ามันจะสู้ตัวรุ่น 1G ที่มันเป็นตัวคาปาเขียวกับตัวคาปาสีทองไม่ได้นะครับแอนแมวลองไปเปิดเทียบกันมาแล้วนะครับผมโดยเสียงสูงเสียงแหลมของไอตัว 2G เนี่ยมันจะออกไปทางทื่อๆนิดนึงนะครับผมก็คือว่ามันจะแหลมไซส์ไปเลยมันไม่ค่อยมีประกายมันไม่ค่อยมีหางเสียงเท่าไหร่นะครับผมถ้าหากเทียบกับไอตัวรุ่น 1G หรือว่ารุ่นคาปาเขียวตัวแรกนะครับ2ตัวนั้นมันก็จะได้หางเสียงที่มีความพิ้วที่มีความแบบว่าซิบๆมากกว่านี้นะครับผมแอนแมวมองว่าไอตัวหางเสียงแหลมของไอตัว 2G เนี่ยมันค่อนข้างที่จะทื่อตรงไปหน่อยนะครับผมมันก็จะเป็นเสียงแหลมที่ฟังไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่นะครับผมถ้าฟังเอามันเนี่ยก็พอได้อยู่ครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องเสียงเบสแอนแมวก็จะแยกเป็นเบสของตัวลำโพง RL กับเบสของตัวลำโพงซับครับสำหรับเบสของลำโพง RL นะครับผมก็ถือว่าไม่ได้มีเยอะมากนะครับผมมีพอให้แค่มันมีมิติเท่านั้นครับเพราะว่าพ
วกแอมป์จิ๋วระบบ 2.1 เนี่ยตัวเสียงเบสเขาจะตัดไปออกตัวลำโพงซับซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมเบสมันก็เลยจะไม่ออก RL เท่าไหร่ครับมันก็ออกให้มันพอมีมิติตัวระยะเวทีของ RL เฉยๆนะครับผมถัดมาก็จะเป็นเสียงเบสของลำโพงซับวูฟเฟอร์ครับสำหรับเสียงเบสของลำโพงซับวูฟเฟอร์ก็ถือว่ามันจะคล้ายๆกับตัวรุ่นแรกรุ่น 1G รุ่นคาปาเขียวกับคาปาทองนะครับผมแนวไปฟังเทียบกันมาแล้วเหมือนกันเด๊ะๆเลยครับมันก็จะเป็นเสียงเบสที่ฟังเพราะได้ฟังสนุกก็ดีนะครับผมเพราะว่าความนุ่มความแข็งของตัวลำโพงซับมันค่อนข้างที่จะสมดุลดีงามมากครับก็คือว่ามันก็จะนุ่มราวๆสัก 50% แข็งๆราวๆสัก 50% นะครับผมมันก็ทำผลงานได้ดีนะครับผมมันจะเป็นเสียงแบบว่าฟังเพราะก็ได้ฟังสนุกก็ดีอย่างที่แมวบอกไปนะครับผมมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างลงตัวมากสำหรับเสียงซับของตัว AS21 ครับเพราะว่ามันจะอยู่ในทางสายกลางนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับการสรุปเรื่องเสียงครับถ้าหากว่าจะให้แมวสรุปโดยรวมก็เสียงกลางแหลมก็ค่อนข้างที่จะใสเคลียร์เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนตัวรุ่น 1G หรือว่ารุ่น 2G เลยครับแต่ว่าไอตัวเสียงสูงเสียงแหลมเนี่ยมันก็จะขาดหางเสียงไปเล็กน้อยนะครับมันจะสู้รุ่นเก่าไม่ได้ส่วนตัวเสียงลำโพงซับก็ถือว่าเหมือนเดิมเด๊ะๆเลยนะครับผมถือว่าแบบว่าไม่ต่างจากเดิมเลยแอดแมวไปฟังเทียบกันมาแล้วครับยังมีความนุ่มความแข็งที่อยู่ในแบบว่าย่านสมดุลเหมือนเดิมนะครับผมเอาไปฟังเพราะได้เอาไปฟังสนุกได้ฟังได้หลากหลายได้เอาดีงามมากครับสำหรับแอมจิ๋วตัวนี้ประมาณนี้ครับสำหรับการสรุปเรื่องเสียงต่อมาก็จะเป็นในส่วนเรื่องความแรงความดังสำหรับความแรงความดังหรือว่าการเร่งติดมือเท่าที่แมวได้ไปใช้งานมาแมวก็รู้สึกได้เลยนะครับผมถ้าหากว่าคุณปรับวอลลุ่มเท่ากับตัวรุ่น 1G ที่มันเป็นรุ่นคาปาเขียวคาปาทองเนี่ยไอตัวรุ่น 2G ตัวเนี้ยนะครับผมมันก็จะมีความดังที่มากกว่าเพื่อนระดับหนึ่งเลยนะแมวลองไปเทียบจังหวะเดียวกันมาแล้วนะครับมันก็จะดังมากกว่าเพื่อนแล้วสัก 2-3 เดซิเบลกันเลยนะครับผมถือว่าไอตัว AS21 2G ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะเร่งติดมือดีงามมากนะครับถ้าหากว่าคุณใช้รุ่นเดิมอยู่แล้วคุณคิดว่ามันเร่งติดมือแล้วคุณมาเจอรุ่นเนี้ยมันจะเร่งติดมือมากกว่ารุ่นเก่าอีกนะครับผมต่อมาก็จะเป็นเรื่องเสียงสัญญาณรบกวนหรือว่าพวกเสียงจีเสียงน้อยเสียงซ่าเท่าที่แมวได้ไปใช้งานมาก็ไม่เจอเลยนะครับผมไม่มีเสียงจีเสียงน้อยเสียงซ่าออกลำโพงแต่อย่างใดนะครับผมแล้วก็อาการเปิดปิดปุ๊บเนี่ยถ้าหากว่าคุณใช้งานแอมจิ๋ว ZK AS21 2G เดียวๆเพียง1ตัวยังไม่ได้พ่วงพวกแอมจิ๋วขับซับอันนี้แมวเปิดปิดหลายๆรอบแล้วก็ไม่มีเสียงตุ๊บออกลำโพงใดๆแต่อย่างใดนะครับผมแต่ถ้าหากคุณไปพ่วงแอมจิ๋วขับซับร่วมกับไอตัว ZK A21 2G แล้วคุณยังไม่ได้ต่อตัวช่องกันตุ๊บนะครับเวลาคุณเปิดเครื่องมันก็จะมีเสียงตุ๊บเบาๆออกตัวลำโพงซับนะครับอันนี้แมวเอาไปต่อกับ ZK 602ดูแล้วนะครับผมมันก็จะมีเสียงตุ๊บออกลำโพงซับเบาๆครับคุณก็ไปฟังในคลิปนี้กันได้ครับเรามาฟังเสียงตุ๊บที่มันออกตัวลำโพงซับเบาๆกันนะครับอันนี้แมวก็จะต่อพ่วง ZK 602เอาไว้ขับซับนะครับผมแต่ว่าจะไม่ได้ต่อช่องกันตุ๊บนะครับเพราะว่า ZK 602ที่ขายในตอนนี้เขาจะไม่มีช่องกันตุ๊บครับเดี๋ยวแมวก็จะเปิดเครื่องแล้วก็จะเอามือถือไปจ่อหน้าลำโพงให้ได้ฟังเสียงตุ๊บกันนะครับมันจะมีเสียงเบาๆนะครับเดี๋ยวแมวก็จะปิดเครื่องใหม่ก่อนเดี๋ยวจะเปิดเครื่องใหม่นะครับมันก็จะมีเสียงตุ๊บเบาๆประมาณนี้นะครับผมไม่ได้ดังครับเบาๆครับก็ประมาณนั้นครับสำหรับเสียงตุ๊บที่มันออกตัวลำโพงซับเบาๆนะครับผมอันนี้คุณก็ต้องตั้งใจฟังนิดนึงนะครับผมมันถึงจะได้ยินครับเพราะว่ามันดังเบาเอามากๆถ้าหากว่าคุณนำไปต่อกับแอมจิ๋วตัวไหนที่มันมีช่องกันตุ๊บเนี่ยน่าจะไม่เจออาการอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าณตอนนี้แมวไปต่อกับตัว ZK 602ตัวแรกมันก็จะเจออาการอย่างที่แมวบอกไปครับต่อมาเรามาดูข้อดีข้อเสียของแอมจิ๋วตัวนี้กันเลยนะครับสำหรับข้อดีเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องคุณภาพเสียงสำหรับคุณภาพเสียงแมวมองว่ามันสอบผ่านทุกย่านเลยนะครับผมย่านเสียงกลางเสียงสูงก็ค่อนข้างที่จะใสเคลียร์เสียงเบสก็เป็นเสียงเบสที่ไม่ได้หนุ่มเกินไปไม่ได้แข็งเกินไปนะครับผมเป็นเสียงเบสที่ค่อนข้างลงตัวฟังเพลงได้หลากหลายแนวถ้าหากว่าคุณชอบเสียงประมาณนี้คุณจัดได้เลยไม่มีผิดหวังครับแล้วก็ข้อดีข้อที่2ก็จะเป็น2เรื่อง
ตัวระบบ TWS ที่เขาให้มานะครับผมอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีงามมากครับเพราะว่าก่อนหน้านี้รุ่นตัวที่มันมีกำลังขับสูงสุดที่มันใช้ระบบนี้ได้ก็จะเป็นตัว HT213G นะครับผมยังไม่มีรุ่นสูงกว่านี้เลยครับก็จะมีตัว A212G มาเป็นตัวแทนของตัว HT213G นะครับผมรุ่นพี่อย่างตัว A21P หรือว่า APX3 ยังทำไม่ได้เลยนะครับผมไอตัวเนี้ยทำได้ครับแล้วก็ข้อดีข้อที่3ก็จะเป็น2เรื่องช่องต่ออุปกรณ์เสริมที่เขาให้มานะครับผมก็ถือว่ามีไม่ครบครับไม่ว่าจะเป็นช่องต่อบลูทูธแยกปีไมค์ปีโทนหรือว่าจะเป็นช่องซับเอาท์ครับแล้วก็จะมีช่องกันตุ๊บให้ด้วยก็ถือว่ามีให้ครบเหมือนพวกแอมจิ๋วที่ขายอยู่ณปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับผมแล้วก็ข้อดีข้อที่4ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องความร้อนครับความร้อนก็ไม่มีปัญหานะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวก IC ขยายคาปา IC รอบข้างนะครับรวมถึงไอตัวภาคกรองความถี่ที่เขาอัปเกรดมานะครับผมที่แมวเทสตัว 1G ไปรอบที่แล้วนะครับผมตัวนั้นภาคความถี่มันก็จะร้อนมากกว่านี้ครับแต่ว่าพอเขาอัปเกรดมาใหม่อันนี้ก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับแล้วก็ข้อดีข้อสุดท้ายก็จะเป็นใน2เรื่องการรองรับ Input สัญญาณครับสำหรับการรองรับ Input สัญญาณของ AMG ตัวนี้ก็ถือว่ามีมาให้ครบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวก Bluetooth AUX USB Flash Drive ก็เล่นไฟล์ Lossless ได้แล้วก็สามารถต่อ USB เข้ากับคอมพิวเตอร์เพื่อใช้งานแดกโหมดได้ด้วยนะครับผมก็ถือว่ามีมาให้ครบเหมือนพวกรุ่นราคาแพงๆเลยครับประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องข้อดีต่อมาเรามาดูข้อเสียของ AMG ตัวนี้กันเลยนะครับสำหรับข้อเสียอันแมวก็จะเจออยู่2ข้อครับข้อแรกก็จะเป็นใน2เรื่องตัวแอปพลิเคชัน Virtual Audio App ของเขานะครับไม่สามารถปรับจูน EQ ได้เหมือนตัว 1G ตัวคาปาเขียวแล้วก็ตัวคาปาทองครับอันนี้ก็น่าเสียดายมากๆนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นเวอร์ชันใหม่ของเขาเนี่ยก็ยังทำบางอย่างที่ยังไม่ได้สู้เวอร์ชันแรกเลยครับผมแล้วก็ข้อเสียข้อที่2ก็จะเป็นใน2เรื่องอาการที่มันมีเสียงตุ๊บออกลำโพงตอนที่คุณเอาไปต่อแอมจิ๋วขับซับแยกนะครับผมมันก็จะมีเสียงตุ๊บเบาๆออกลำโพงอย่างที่แมวบอกไปนะครับผมซึ่งในกรณีนี้แอดแมวก็ยังไม่ได้ต่อช่องกันตุ๊บนะครับเพราะว่าไอตัว ZK602 ที่แอดแมวนำมาเชื่อมต่อมันไม่มีช่องกันตุ๊บนะครับผมมันก็จะเจอเสียงตุ๊บเบาๆอย่างที่แอดแมวให้ฟังไปตอนเมื่อกี้เลยนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับข้อเสียสุดท้ายถ้าถามว่า ZK A212G ตัวนี้น่าเล่นไหมส่วนตัวแอดแมวก็มองว่ามันน่าเล่นมากครับคุณภาพเสียงมันก็ยังคงความไพเราะมันก็ยังคงความสนุกไว้เหมือนเดิมเลยนะครับผมแต่อาจจะมีบางย่านดรอปลงนิดนึงครับผมแต่ว่าหลายๆอย่างมันก็ดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับผมอย่างตัวเกณฑ์ขยายครับมันก็จะแรงมากกว่าเดิมครับถ้าหากว่าคุณปรับวอลลุ่มไว้เท่ากับรุ่นแรกนะครับผมไอตัวรุ่น 2G เนี่ยมันก็จะดังมากกว่ารุ่นแรกแล้วราวสัก 2-3 เดซิเบลนะครับผมเป็นความดังที่ดีงามมากๆเร่งติดมือดีสุดๆสำหรับแอมจิ๋วตัวนี้ครับแล้วก็พวกฟังก์ชันลูกเล่นที่เขาให้มาก็ถือว่าเพิ่มมาเยอะมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบ TWS ช่องต่ออุปกรณ์เสริมพวกบลูทูธแยกปีไมค์ปีโทนหรือว่าช่องซับเอาท์ช่องกันตุ๊บก็มีมาให้นะครับผมทุกอย่างก็ถือว่าเป็นมาตรฐานสำหรับแอมจิ๋วรุ่นใหม่ๆที่เปิดตัวมาณปี 2025 เป็นต้นไปนะครับผมซึ่งแอมจิ๋วตัวเนี้ยมันมีทุกอย่างอยู่ในบอร์ดตัวนี้แล้วนะครับผมถ้าคุณสนใจอยู่ก็จัดได้เลยไม่มีปัญหานะครับผมถือว่าเป็นตัวคุ้มตัวหนึ่งในตลาดเลยนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับรีวิว ZK A212G ตัวเนี้ยถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ครับสำหรับคลิปนี้ไปแหละถ้าคุณรักเสียงเราเป็นเพื่อนกันสวัสดีครับ にゃー